สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LT Journey นะครับวันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยมาเจอกันในสตูก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงรีวิวของแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งของช่อง LT Journey ก็จะเป็นอีกรายการหนึ่งพอดีผมได้เจ้าอุปกรณ์ตัวใหม่มาเอามาใช้กับการถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าการถ่ายงานของผมเนี่ยผมจะใช้เจ้า GoPro เนี่ยเป็นหลักครับทีนี้อุปสรรคของ GoPro คือเวลาเราถ่ายในช่วงที่แสงน้อยช่วงเช้ามืดหรือช่วงหัวค่ำโมเพลอะไรเงี้ยไม่ต้องถึงกับมืดมากสักประมาณ6:30ช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย GoPro ก็จะมีผลและภาพจะเกิดน้อยในคลิปวิดีโอก็จะมีน้อยมีจุดสัญญาณรบกวนต่างๆเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ขนาดเล็กครับมันจะไม่เหมือนใช้กล้องใหญ่ในการถ่ายเนาะแต่ด้วยความสะดวกผมจะใช้ GoPro เป็นหลักฉะนั้นสังเกตดูทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปผมอยู่แล้วผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายกลางคืนหรือช่วงเช้ามืดเท่าไหร่เพราะเหตุผลนี้ครับเพราะเหตุผลเพราะว่า GoPro เนี่ยมันเป็นกล้องที่ไม่ถนัดในการที่จะถ่ายในช่วงแสงมืดๆนะวันนี้ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มาครับ Ulanzi VL49 ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับที่ผมจะเอามาติดอยู่ด้านบนของ GoPro ก็จะให้แสงที่ดีเลยอันนี้ผมไม่ต้องมาอันบ็อกกันแล้วนะฮะเพราะว่าสามารถไปหาดูคลิปอื่นได้มีคนอันบ็อกไว้เยอะแยะแล้วเรามาพูดถึงคุณประโยชน์กันเลยดีกว่าเพราะว่าผมเอาไปใช้จริงมาแล้วหลายคลิปแล้วผมได้ประโยชน์จากเจ้าตัวนี้หลายครั้งแล้วนะฮะอย่างคลิปล่าสุดที่ไปถ่ายที่สังขบุรีที่สะพานมอญตอนนั้นคือผมไปถ่ายช่วงเวลาประมาณสักตี 5เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ทุกคนดูนะฮะอย่างเจ้าคลิปสะพานมอญที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับผมก็จะถ่ายช่วงประมาณตี 5ฮะซึ่งช่วงนั้นถ้าเป็นใช้ GoPro ถ่ายอย่างเดียวรับรองว่าไม่รอดแน่ๆแสงที่ทุกคนเห็นอยู่ณตอนนี้คือแสงที่ติดอยู่หัวกล้องของ GoPro คือเจ้าตัวนี้ครับ Ulanzi VL49 เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะเนี่ยครับเราแค่ไปต่อบนฮอตชูของกล้อง GoPro เราหรือจะกล้องถ้าเพื่อนๆใช้กล้องมิเรเลสถ่ายหรือเป็นกล้องอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆใช้ถ่ายเนี่ยเราก็ไปต่อบนหัวกล้องนี้ได้เลยแล้วเราก็เปิดได้เลยครับมันมีปุ่มการทำงานถือว่าไม่เยอะนะครับเข้าใจง่ายๆมากปึ๊บเนี่ยครับเห็นไหมนี่ผมเปิด100% เต็มนะครับก็จะได้แสงประมาณนี้เลยถือว่าแสบตานะนอกจากที่จะเป็นแสงขาวแล้วนะที่ผมชอบหลายๆอย่างคือเขาสามารถปรับสีเป็นพวก RGB ได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูโดยวิธีการกดค้างนะครับเดี๋ยวผมขอลดแสงก่อนโหแสงแรงมากเราปรับลดแสงได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 100% นะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูดีกว่าปึ๊บตอนนี้100นะผมค่อยๆลดมาละตอนนี้เอาครึ่งเดียวครับตอนนี้อยู่ที่ 50% นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น RGB ให้ดูเห็นไหมครับมันสามารถเปลี่ยนสีได้ข้อดีของการเปลี่ยนสีได้คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปตั้งวางขาตั้งเป็นแสงเนี่ยเวลาสมมติเพื่อนใช้ในสตูใช่ไหมก็สามารถเอาเป็นพวกลิมไลท์แฮร์ไลท์หรือเป็นไฟส่องฉากได้แล้วสีที่เปลี่ยนได้นี่หลายสีมากครับเป็นตามเฉดสีเลยเราสามารถปรับได้นี่ผมเริ่มที่0นะเพื่อนๆสังเกตดูสีค่อยๆเปลี่ยนแล้วนะตอนนี้เป็นออกสีเหลืองๆแล้วเห็นไหมตอนนี้ออกโทนเขียวตอนนี้ออกโทนฟ้าจนมาถึงม่วงไปแดงไปส้มเนี่ยมันก็วนกลับมาสีส้มแล้วเดี๋ยวผมปรับให้ดูอย่างไอตัวอุณหภูมิสีนะครับเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่เดี๋ยวผมดูข้างกล่องฮะพวกสเปคพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกผมเอาไปใช้งานจริงเลยไงตั้งแต่2,500 เคลวินจนถึง 9,000 เลยนะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดูที่ 2,000 ก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆลดแล้วเพื่อนๆสังเกตดูที่สีไฟแล้วกันอันเนี้ยสตาร์ทที่ 2,500 เคลวินนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่ 9,000 เคลวินครับ
โทนสีมันก็จะเปลี่ยนใครอยากได้ขาวจั่วๆเข้าไปที่ 9,000 เลยครับเนี่ยก็จะเป็นเฉดสีที่ขาวถ้าเรากลับมาที่ 2,500 ก็จะเป็นโทนอุ่นๆหน่อยเนี่ยสำหรับผมถือว่ามันมีประโยชน์มากนะครับในการที่ทำให้ผมถ่ายคลิปได้สะดวกมากขึ้นเลยครับในราคาหลักร้อยนะครับประมาณ400กว่าบาทที่ผมซื้อจาก Shopee นะครับVL49 RGB สังเกตดีๆนะครับตัวนี้จะมี RGB ด้วยบางตัวบางรุ่นมันจะไม่มี RGB นั่นคือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นแสงเขียวแสงม่วงอะไรพวกนี้ไม่ได้ใครอยากได้เอามาใช้ยิงฉากหลัง2ฉากหลังก็คือต้องสั่งรุ่นที่มันเป็น RGB นะฮะนอกจากประโยชน์ของการเอาไปถ่ายคลิปแล้วนะครับผมมีประสบการณ์ตรงครั้งหนึ่งคือมีอยู่เมื่อประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วครับไฟที่บ้านดับหมดเลยเป็นช่วงพายุเข้านะช่วงหน้าฝนช่วงนี้ไฟจะดับผมก็ได้ประโยชน์จากเจ้าตัวเนี้ยเอามาใช้เป็นแทนไฟฉายซึ่งผมไฟดับไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับผมเปิดเจ้าตัวเนี้ยก็คืออยู่ได้ยาวๆยัง 3-4 ชั่วโมงเลยครับผมจำได้ว่ามันตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่ม 2, 3, 4, 5ไฟมาจนเที่ยงคืนนะครับก็คือเจ้าตัวเนี้ยเปิดอยู่เป็นเพื่อนกันได้เลยแล้วก็ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ไม่ต้องใช้สายถ่านนะครับเราจะใช้สายUSB-C เนี่ยเสียบชาร์จได้เลยเหมือนชาร์จโทรศัพท์มือถือทั่วไปเลยครับถือว่าสะดวกมากมันดีตรงที่เราไม่ต้องไปซื้อถ่านไม่ต้องเปลืองนะคือซื้อแล้วจบเลยใครมีพวกสายชาร์จโทรศัพท์อยู่แล้วก็ใช้ตัวนั้นได้เลยครับที่เป็น USB-C เอามาเสียบชาร์จได้เลยเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟในบ้านให้ทุกคนดูนะเอาให้มันมืดไปเลยตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะเอาไฟตัวนี้เปิดให้ทุกคนดูดีกว่าเป็นไงครับตอนนี้ในกล้องน่าจะมืดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายด้วยเจ้า GoPro นี้ให้ดูด้วยเลยทีเดียวเลยแล้วกันนะทดสอบ Ulanzi VL49 นะครับถ่ายในฉากหลังมืดๆนะตอนนี้ไม่มีแสงฉากหลังเลยลองดูภาพที่ได้จากเจ้า GoPro 10 ตัวนี้ดูนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าแสงมันได้เนี่ยนี่ผมเปิดแค่ 50% นะร้อยไม่ไหวแสบตาเดี๋ยวเปิดร้อยให้ดูดีกว่าจะได้เห็นแสงนะอุณหภูมิสีตอนนี้คือ 9,000 นะครับที่ผมเปิดอยู่เดี๋ยวผมเร่งให้เป็น100แสงตอนนี้ 100% นะครับจากเจ้า VL49 ตัวนี้เป็นไงครับผมก็ยังไม่เห็นหลังกล้องแต่คิดว่ามันสว่างแน่นอนเพราะจากเจ้า GoPro ที่ผมได้เอาไปใช้งานจริงมันช่วยให้ GoPro เนี่ยมีไฟล์คุณภาพที่ดีขึ้นน้อยลดลงไปเยอะเลยครับเชื่อว่าน่าจะดีขึ้นนะเพื่อนๆน่าจะได้เห็นภาพไปแล้วตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นภาพหน้าจอ GoPro เนี่ยผมยังไม่เห็นเลยผมก็ลองเอาเจ้าUlanzi VL49 นะครับไปตั้งไว้ด้านหลังให้ทุกคนได้เห็นกันผมจะสร้างเป็นริมไลท์เห็นไหมทำให้ตัวเราเนี่ยแยกออกมาจากฉากหลังเลยครับทำให้ตัวเราดูไม่จมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์เลยนะครับถือว่าซื้อไฟริมไลท์ในราคา400ต้นๆจริงๆซื้อได้2ดวงเลยก็ได้ครับยิง2ดวงซ้ายขวาหรือจะตัวนึงเป็นสีแดงตัวนึงเป็นสีน้ำเงินก็ให้ฟิลที่หลายๆคนชอบเลยนะหลายๆคนอาจจะเห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนี่ยจัดแสงสีแดงสีน้ำเงินบางทีเขาใช้ไฟที่ราคาสูงใช่ไหมไฟสตูหลายหมื่นเราไม่ต้องเอาแค่นี้ก็พอครับ2ตัวยิงเข้าฉากหรือยิงเข้าซ้ายขวาของเราเนี่ยก็จะสร้างสีสันในคลิปของเพื่อนๆได้เลยก็คลิปนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องเชิงเทคนิคเอามาใช้ให้ทุกคนได้ดูได้เห็นเลยว่าประโยชน์ของมันเนี่ยใช้แล้วเนี่ยจะได้เอามาแบบไหนกันบ้างก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยให้ทุกคนได้ตัดสินใจที่กำลังจะซื้อเจ้า VL49 ตัวนี้นะครับสำหรับผมถือว่าถูกใจมากคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ผมใช้งานได้จริงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ
ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ LT Journey ด้วยนะฮะแล้วสำหรับใครอยากให้ผมรีวิวสินค้าชิ้นไหนลองบอกมาครับถ้าผมมีหรือผมมีโอกาสได้ไปหยิบยืมมาได้เนี่ยผมจะมาเอามารีวิวให้ดูสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ